สวัสดีครับรายการ Executive Talk ในวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับท่านสสกิติกรโลสุนทรท่านเป็นประธานกรรมาธิการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรสวัสดีครับท่านสสกิติกรครับก่อนอื่นผมคงต้องขอให้ท่านช่วยแนะนำว่าปัจจุบันนี้ท่านรับผิดชอบตำแหน่งอะไรอยู่บ้างในสภาครับครับสวัสดีครับผมสสกิติกรโลสุนทรนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางปัจจุบันก็ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมาการการพลังงานสภาผู้แทนราษฎรก่อนอื่นเลยก็อยากจะพูดคุยกับพวกเรานิดนึงว่าหลักการการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างไรเพราะว่าโดยปกติเองเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะดูเรื่องการออกกฎหมายเป็นหลักจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่2ส่วนคือเรื่องการออกกฎหมายแล้วก็เรื่องการกำกับดูแลการทำงานของรัฐบาลนะครับซึ่งทางสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยก็แบ่งการทำงานออกไปเป็นในรูปของคณะกรรมการต่างๆหลากหลายคณะนะครับก็แต่ละคณะเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบดูแต่ละเรื่องกันไปก็จะยกตัวอย่างเช่นมีกรรมการคมนาคมกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกรรมการด้านการต่างประเทศกรรมการการพลังงานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะของกรรมการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรซึ่งหน้าที่เราเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรามาคอยศึกษาดูเรื่องพลังงานโดยตรงไม่ว่ามีเรื่องไหนที่เข้ามาในสภาเราเนี่ยที่เกี่ยวกับทางด้านพลังงานเนี่ยทางรัฐสภาเองเนี่ยหรือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็จะส่งเรื่องมาให้เราช่วยพิจารณาเพราะว่าในองค์ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันประกอบด้วยคนจำนวน500คนถ้าประชุมกัน500คนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการแยกเป็นคณะกรรมการย่อยออกไปหลายๆคณะนะครับเพื่อที่จะมาพิจารณาในเรื่องที่ลงลึกในรายละเอียดเนี่ยให้มันมีความสะดวกรวดเร็วต่อไปครับครับก็ท่านสสก็มีความรับผิดชอบที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเรื่องพลังงานเนี่ยมันคือหัวใจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและมีผลโดยตรงกับปากท้องของประชาชนในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาในรายการวันนี้ผมมีประเด็นอยู่ 3-4 เรื่องนะครับที่อยากจะฟังความคิดเห็นจากท่านสสกิติกรในฐานะที่ท่านเป็นประธานกรรมาธิการทางด้านพลังงานนะครับก็ผมอยากจะเริ่มจากประเด็นแรกเลยนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าณขนาดนี้เรามีวิกฤตพลังงานที่เกิดขึ้นทั่วโลกน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นไปถึง110 กว่าเหรียญต่อบาร์เรลซึ่งสูงที่สุดในรอบเกือบ10 ปีที่ผ่านมาอันนี้มันก็มีจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตในประเทศยูเครนหรือการแซงชั่นประเทศผู้ผลิตพลังงานรายใหญ่ของโลกรวมไปถึงการที่หลายๆประเทศเริ่มผ่านพ้นโควิดเริ่มมีดีมานด์กลับขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ทำให้น้ำมันเนี่ยมีราคาสูงขึ้นมากผมอยากจะฟังความเห็นของท่านกิติกรว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยเพื่อที่จะลดผลกระทบได้อย่างไรทั้งภาคธุรกิจและประชาชนในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับก่อนอื่นเลยก็อยากจะเรียนสถานการณ์ให้ทราบคร่าวๆนะครับคือจริงๆเนี่ยวิกฤตพลังงานเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหลังจากประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่เป็นเรื่อง post covid ก็มีการพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจมีการเปิดประเทศมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับเข้าช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นวัฏจักรของทุกๆปีที่ราคาพลังงานจะเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ราคาพลังงานเนี่ยเริ่มขยับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ปลายปีนะครับต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีคราวนี้ในวิกฤตที่มันรุนแรงจริงๆเนี่ยมันคือตอนที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนเพราะว่าสงครามเนี่ยมันทำให้เกิดความกังวลอย่างหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาพลังงานเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100ถึง110 เหรียญต่อบาร์เรลราคาน้ำมันดิบแต่ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหรือ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเนี่ย130 เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งเป็นราคาน้ำมันดิบที่สูงที่สุดในรอบ14 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้มันก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยคราวนี้ถามว่าประเทศเราจะปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับวิกฤตน้ำมันราคาแพงวันนี้เองทางคณะกรรมการพลังงานเนี่ยมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันนะครับเราเชิญทางกระทรวงพลังงานเราเชิญทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเราเชิญทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมาพูดคุยกันว่าวิกฤตพลังงานที่ผ่านมาและในอนาคตเนี่ยเราจะทำอย่างไรทุกคนก็พูดออกมาเสียงเดียวกันนะครับว่าคิดว่าวิกฤตพลังงานคราวนี้เนี่ยน่าจะกินเวลานานเพราะว่าปัจจัยหลักเลยเนี่ยมันอยู่ที่สงครามรัสเซียกับยูเครนที่ตอนแรกเนี่ยเรามีความหวังมองในแง่ด้านดีเนี่ยคิดว่าน่าจะจบลงด้วยเร็วแต่ว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทุกคนมองว่าน่าจะจบไม่เร็วดังนั้นเนี่ยวิกฤตราคาพลังงานเองเนี่ยจะสูงต่อเนื่องไปเรื่อยๆสิ่งที่เราอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเองก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรับทราบข้อมูลข่าวสารว่าวิกฤตพลังงานบ้านเราคงไม่จบเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยการประหยัดเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องมาแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองเนี่ยด้วยงบประมาณที่เรามีเนี่ยเราพยายามตึงราคาพลังงานเนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่รับได้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราต้องตึงอย่างตอนนี้รัฐบาลตึงราคาดีเซลอยู่ที่30 บาทต่อลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันจะต้องมีการตรึงราคาไปเป็นระยะเวลานานเนี่ยงบประมาณที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นจำนวนที่มากจนเราไม่สามารถทำได้เนี่ยรัฐบาลเองอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่มาทำความเข้าใจกับวิกฤตพลังงานคราวนี้ว่าถ้ามันจะต้องเป็นระยะยาวที่เกิดจากภาวะสงครามจริงเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมาตรการครับผมก็สิ่งที่ท่านสสกิติกรในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการพลังงานเนี่ยได้ให้มุมมองไว้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าวิกฤตพลังงานรอบนี้เนี่ยคงไม่ใช่เกิดแค่ระยะสั้นแต่เป็นการแข่งมาราธอนก็คือน่าจะเกิดมีผลลากในระยะยาวเพราะนั้นเนี่ยทุกภาคส่วนควรจะต้องเตรียมรับมือควรจะต้องเตรียมตัวรับผลกระทบไว้นะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เกิดแค่ประเทศไทยนะฮะแต่เกิดขึ้นทั่วโลกจากตรงนั้นนะครับท่านสสกิติกรครับผมอยากจะถามอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันกับน้ำมันก็คือเรื่องไฟฟ้าเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้าหลักเนี่ยก็ยังคงต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเป็นหลักอาจจะ 50-60%เราอาจจะมีการซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาบ้างแต่ว่าประเด็นคือทำอย่างไรเราถึงจะลดสัดส่วนการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติแล้วก็มีการบาลานซ์แหล่งวัตถุดิบอย่างอื่นให้มันสมดุลมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นวิธีการหรือ resource เดิมเนี่ยอาจจะเป็นถ่านหินซึ่งในปัจจุบันก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Green Coal Technology หรือว่าไฟฟ้าพลังน้ำก็จากเขื่อนซึ่งประเทศไทยก็การสร้างเขื่อนก็สร้างมาพอสมควรทั้งสองเรื่องนี้ก็อาจจะมีคอนเซิร์นเรื่องสิ่งแวดล้อมกับในอีกด้านหนึ่งมีพลังงานทางเลือกใหม่ๆเช่นทำโซล่าฟาร์มทำวินฟาร์มแต่ว่าต้นทุนในการลงทุนนี่มันสูงมากจนไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำได้ในเชิงพาณิชย์ในระยะยาวหรือไม่ตรงนี้ประเด็นที่อยากจะฟังมุมมองของท่านกิติกรก็คือว่าเรามีวิธีการอย่างไรที่จะลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติแล้วก็บาลานซ์จากวัตถุดิบชนิดอื่นให้มากขึ้นอยากขอตอบเป็น2ช่วงแล้วกันถ้าช่วงสั้นในช่วงนี้ที่มันวิกฤตพลังงานราคาแพงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าเชื้อเพลิงที่มาใช้ในค่าไฟฟ้าเนี่ยในการคำนวณเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในคำนวณค่า FT ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศจากรัฐบาลว่าจะปรับขึ้น24 สตางค์ในความเป็นจริงเนี่ย FT จริงๆเนี่ยต้องปรับขึ้นถึงประมาณ 60-70 สตางค์แต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็ให้ทางกฟผเนี่ยให้แบกรับภาระตรงนี้ไปก่อนนะครับเหตุผลที่ FT ปรับขึ้นเนี่ยเพราะว่าเชื้อเพลิงทุกอย่างปรับขึ้นในช่วงระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทำได้และควรทำเนี่ยก็ควรจะดึงเชื้อเพลิงต่างๆที่มีต้นทุนที่ราคาถูกกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยดึงเข้ามาเชื้อเพลิงที่ดึงได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อาจจะมีพลังงานน้ำมีพลังงานถ่านหินหรือแม้กระทั่งน้ำมันดีเซลน้ำมันเตาซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเตาเนี่ยถือว่าต้นทุนสูงมากเนื่องจากว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยราคานำเข้าเนี่ยมันสูงขึ้นไปมากรัฐบาลเนี่ยก็เลยปรับภาษีสรรพสามิตของตัวน้ำมันดีเซลเนี่ยลดลงไปไม่เก็บเลยเพื่อที่เอามาผลิตไฟฟ้านะครับก็ระยะเวลาสั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องร่วมด้วยช่วยกันก็คือว่าดึงกำลังการผลิตอะไรก็ตามเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศในปัจจุบันเนี่ยที่ราคาถูกเนี่ยต้องดึงมาให้หมดอันนึงที่ดึงได้นะครับมันจะเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลโดยปกติเนี่ยโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยมันจะมี2แบบที่ทำสัญญากับรัฐบาลที่รับซื้อแล้วกับอีกแบบหนึ่งคือที่ยังไม่ได้ทำสัญญาส่วนเนี้ยรัฐบาลเองเนี่ยควรจะมองเพิ่มแล้วก็เชิญชวนให้คนที่เขามีกำลังการผลิตที่พร้อมเนี่ยส่งกำลังผลิตเข้ามาในระบบแล้วก็ให้เขาบิดกันเข้ามาคือใครขายได้ราคาถูกเนี่ยก็ดึงเข้ามาถ้าเราดึงตรงนี้ส่วนเข้ามาได้มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาในระยะสั้นเนี่ยไม่ขึ้นไปได้นะครับส่วนถ้าเกิดจะมองว่าในระยะยาวจะทำอย่างไรมีการพูดถึงมาว่าประเทศไทยเนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยไปถึงตอนนี้อยู่ที่ระดับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นผลิตจากก๊าซธรรมชาติขณะที่ก๊าซธรรมชาติในบ้านเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยก่อนค่อยๆลดลงเรื่อยๆเราเองอาจจะต้องดึงพลังงานทางเลือกอย่างอื่นเข้ามาถ่านหินก็เป็นคำตอบนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบทีเดียวเพราะว่าถ่านหินแม้ต้นทุนถูกแม้ว่ามีเทคโนโลยีกรีนโคต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ถ่านหินยังปล่อยเนี่ยคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เองเนี่ยมันก็จะเป็นส่งผลให้ภาวะโลกร้อนเพราะฉะนั้นถ่านหินเองเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ในช่วงสั้นๆในช่วงนี้แต่ในช่วงระยะยาวเองถ่านหินอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องซะทีเดียวตัวที่จะเป็นคำตอบที่มาแทนก๊าซธรรมชาติได้หรือว่ามาแทนพลังงานเพื่อ diversify พอร์ตของการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยมันได้มาจากตัวพวกพลังงานหมุนเวียนนะครับในทางต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า renewable energy โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเรียกว่าพลังงานฟรีมันคืออะไรมันคือลมแดดน้ำความร้อนใต้พิภพพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันคือพลังงานฟรีที่มีอยู่ในโลกเราจับมันขึ้นมาได้เนี่ยเราสามารถนำมันเนี่ยมาคอนเวิร์ตเป็นพลังงานได้แล้วมันก็จะได้พลังงานในราคาถูกที่ผ่านมา
มันไม่ถูกเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะดำเนินการนโยบายเนี่ยชักจูงให้คนมาเปิดตัวนี้มากขึ้นก็เลยให้ค่าตอบแทนสูงจนเกินความจำเป็นขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆการจับพลังงานจากธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้เนี่ยมันน่าจะเป็นคำตอบในอนาคตที่สามารถช่วยดึงราคาพลังงานให้มันลงมาได้ท่านสสกิติกรได้ให้ภาพค่อนข้างชัดนะครับว่าทางออกในระยะสั้นและในระยะยาวที่จะมาทดแทนการพึ่งพาแต่ก๊าซธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างท่านกิติกรก็ได้ให้มุมมองว่าข้อดีและข้อเสียของการใช้พลังถ่านหินเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้พูดถึงพลังงานทางเลือกใหม่ๆซึ่งท่านใช้คำว่าพลังงานฟรีคือเป็นพลังงานธรรมชาติเป็นภาษาที่ชาวบ้านน่าจะเข้าใจได้ง่ายหน่อยนะครับก็เรื่องนี้เป็นวิชั่นของท่านสสแล้วผมก็เชื่อว่าท่านจะสามารถขับเคลื่อนหน่วยงานตรงนี้ของประเทศไทยเนี่ยให้ไปสู่จุดนั้นได้ตามวิสัยทัศน์ที่ท่านมองไว้ทีนี้ผมอยากจะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เรามีอยู่ในปัจจุบันก็คือเรื่องของก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยแปลงสัมปทานทั้งหมดที่มีการสำรวจและก็ผลิตเชิงพาณิชย์มาแล้วเนี่ยมีมานานเกือบจะ60 ปีแล้วนะครับทีนี้แหล่งปัจจุบันที่เราขุดกันเนี่ยแก๊สธรรมชาติสำรองก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆในการสำรวจเชิงธรณีวิทยาเนี่ยเราพบว่ามีส่วนในอ่าวไทยซึ่งบังเอิญเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลติดอยู่ระหว่างชายแดนประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาเป็นส่วนที่มีการสำรวจมาแล้วก็ proven ก็คือพิสูจน์แล้วว่าน่าจะมีแก๊สธรรมชาติรวมถึงน้ำมันบางส่วนเนี่ยสำรองอยู่เป็นจำนวนมากแต่ว่าเรายังไม่เคยมีการสำรวจเนื่องจากว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยเป็นความละเอียดอ่อนอาจจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศด้วยอันนี้ผมอยากจะรับฟังมุมมองของท่านสสกิติกรว่าเราจะทำงานอย่างไรร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านที่จะนำทรัพยากรใต้ดินเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะช่วยทำให้ลดแรงกดดันลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานของประเทศไทยในระยะยาวได้ด้วยเนื่องจากเกิดวิกฤตพลังงานคราวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่ประเทศเราประเทศไทยนะครับกับประเทศเขมรเนี่ยจะมาผลักดันตัวนี้ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยต่างเดือดร้อนเรื่องวิกฤตพลังงานถ้าเราได้แหล่งก๊าซมาเป็นของตัวเองเนี่ยและแบ่งผลประโยชน์กันเนี่ยทั้งไทยทั้งเขมรเนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดหลักการเนี่ยเราก็สามารถ copy มาจากของพื้นที่ซับซ้อนไทยมาเลได้เลยก็คือว่าเขตแดนเนี่ยไม่มีการพูดถึงเขตแดนเนี่ยทุกคนยังอ้างสิทธิ์ได้เหมือนเดิมเฉพาะผลประโยชน์ที่เราขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยแบ่งคนละครึ่งได้ซึ่งผมคิดว่าหลักการเนี่ยน่าจะเป็นหลักการที่ยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะผลักดันโครงการพื้นที่ซับซ้อนไทยเขมรเนี่ยให้เกิดด้วยก็อันนี้ชัดเจนนะครับว่าไทมิ่งนี้จังหวะนี้แหละคือจังหวะที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่เราต้องพึ่งตัวเองนะครับถ้าเรามีแหล่งแก๊สธรรมชาติใหม่ๆก็จะช่วยให้ประเทศของเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ลดต้นทุนค่าครองชีพแล้วก็ลดต้นทุนในการด้านอุตสาหกรรมลงไปได้เยอะมากมายมีสิ่งหนึ่งที่ยังมีความเข้าใจผิดนะครับก็คือการขุดเจาะทั้งหมดในอ่าวไทยในทุกวันนี้เนี่ยเราขุดเจาะแก๊สธรรมชาติเป็นหลักนะครับประเทศไทยไม่ได้มีครูดออยล์เยอะไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันดิบนะครับแล้วก็การวัดปริมาณความสามารถในการผลิตน้ำมันเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ความสามารถของโรงกลั่นแต่มันวัดที่ Oil Reserve ที่ Crude Oil Reserve ซึ่งถ้าวัดในแง่นั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้มีน้ำมันดิบเยอะแต่จริงๆแล้วเรามีก๊าซธรรมชาติเยอะกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจะนำไปพัฒนาต่อไปได้อีกเยอะนะฮะตรงนี้ทางท่านสสในเรื่องนี้มีอะไรที่อยากจะเสริมไหมครับเพื่อที่จะให้ทางท่านผู้ชมได้มีความเข้าใจตรงนี้ที่ถูกต้องครับก็มักจะมีข้อมูลที่ผิดๆนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งปิโตรเลียมเยอะคือเราเนี่ยแหล่งน้ำมันดิบเนี่ยเรามีไม่เยอะถือจัดว่าน้อยนะครับถ้าแหล่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็จัดว่ามีระดับหนึ่งไม่ได้เยอะแต่ว่าก็มีพอใช้ด้วยลักษณะภูมิประเทศเนี่ยลงไปทางใต้กว่าเขตแดนประเทศไทยเนี่ยแหล่งมันจะมากขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าพื้นที่ซับซ้อนไทยมาเลยก็เลยมีของเราจริงๆเนี่ยเราก็มีแหล่งเอราวัณมีอะไรที่อยู่ในพื้นที่เรา 100%แต่ก็เป็นแหล่งที่ใหญ่พอประมาณไม่ได้ใหญ่มากแล้วเราก็ใช้มาโดยตลอดนะครับมันก็เริ่มหมดไปตอนนี้ความหวังของเราเองเนี่ยที่เราจะเจอพื้นที่แหล่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันก็อยู่ในพื้นที่ซับซ้อนไทยกัมพูชาที่หวังว่าถ้าเราเจอนะครับแล้วเราแบ่งกับกัมพูชาเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ให้กับประเทศเราและประเทศกัมพูชาได้ประโยชน์จากแหล่งก๊าซธรรมชาตินี้ครับเราได้พูดถึงเรื่องก๊าซธรรมชาติเรื่องของแหล่งทดแทนก๊าซธรรมชาติเรื่องของน้ำมันดิบและผมอยากจะพูดถึงเรื่อง EV รถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยประเทศไทยเมื่อเทียบกับทุกประเทศในอาเซียนยกเว้นสิงคโปร์เนี่ยเราน่าจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีนโยบายเรื่องของรถ EV เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแต่ว่า
ก็อาจจะมีข้อพึงระวังอยู่บ้างว่าสำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดเล็กเนี่ยอย่างเช่นที่ใช้ในรถยนต์โดยสารทั่วไปเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้า EV เนี่ยเข้ามาใช้ได้แน่นอนในเชิงพาณิชย์เราก็เห็นแล้วบนท้องถนนบ้าง ทีนี้สำหรับเครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดใหญ่อย่างเช่นเรือเดินสมุทรเนี่ยหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยตรงนี้ EV อาจจะไม่ใช่คำตอบในระยะสั้นเราจะมีทางออกอย่างอื่นไหมครับตามที่ท่านสสได้มองไว้ยานพาหนะที่จะเปลี่ยนเป็น EV นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าใช้เครื่องสันดาปภายในเพราะว่ากลไกต่างๆเนี่ยมันน้อยลงการที่เปลี่ยนเครื่องสันดาปภายในมาเป็นเครื่อง EV เนี่ยจะทำให้การ maintenance หรือว่าการดูแลการประกอบการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นหมดข้อจำกัดของยานพาหนะที่ใช้ EV จริงๆอยู่ที่แบตเตอรี่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยยังมีขนาดใหญ่และยังมีความจุน้อยเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยถ้าวัดกันตรงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ที่มาจากรถ EV เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่าแต่จุดที่ยังทำให้เป็นติดคอข้อเนี่ยอยู่ที่แบตเตอรี่จากคำถามที่ถามมาเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ารถยนต์ทั่วไปเนี่ยทำเป็น EV เนี่ยไม่มีประเด็นอะไรแต่ครั้นี้รถโดยสารขนาดใหญ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยประเด็นคือการที่จะต้องแบกแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นไปเราก็เลยจะไม่เห็นเรือขนาดใหญ่หรือเครื่องบินขนาดใหญ่เนี่ยที่ใช้เครื่อง EV เพราะว่าถ้าเขาใช้เครื่อง EV เขาจะบินไกลเท่าไหร่เนี่ยมันทำได้แต่ปัญหาคือเขาต้องแบกโหลดที่เป็นแบตเตอรี่ซึ่งเข้าใจว่าโหลดอันนี้มันยังมากกว่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังไม่คุ้มที่จะทำแต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีรวดเร็วมากราคาต่อหน่วยของแบตเตอรี่น้ำหนักต่อหน่วยของแบตเตอรี่เนี่ยลดลงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเร็ววันนะครับภายใน3 ปี 5 ปีหรือแม้กระทั่ง10 ปีเนี่ยเราจะเห็นเทคโนโลยีของแบตเตอรี่เนี่ยที่มันมาแทนได้แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยข้อจำกัดของยานพาหนะที่ใช้ EV เนี่ยจะหมดไปแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะมุ่งมาสู่ถนน EV จริงๆก็เป็นวิชั่นของท่านสสกิติกรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการพลังงานผมขออนุญาตถามอีกสัก2 ประเด็นนะครับมีอีกด้านหนึ่งครับพลังงานทางเลือกที่เราพูดกันเนี่ยก็คือ edible oil ก็คือการนำน้ำมันจากพืชเนี่ยมาใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเราอาจจะพูดถึง B100 แต่เรารู้ว่ามันยังมีปัญหาอุปสรรคในทางเทคนิคอีกมากมายอย่างเช่นเรื่อง stability ใช่ไหมครับของตัวน้ำมันเองซึ่งมันไม่เสถียรแต่ทีนี้ณปัจจุบันนี้มีบริษัทต่างประเทศที่สามารถ develop edible oil แต่ใช้ในธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นโดยที่ทำให้เป็นเกรดเทียบได้กับน้ำมัน synthetic ที่เขาเริ่มกับ lubricant ก่อนก็เพราะว่า 1. มันมีผลกระทบน้อยสามารถไปเติมในรถยนต์ปกติได้เลยแล้วก็ให้ความเสถียรเนี่ยเหมือนกับน้ำมันที่มาจากไฮโดรคาร์บอนทีนี้ยังไม่ได้มีการพัฒนาไปสู่น้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ท่านคิดว่าความเป็นไปได้ในระยะสั้นหรือว่าระยะยาวเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เราจะได้เห็นน้ำมัน B100 ผมเรียกว่าเป็น B100 แล้วกันที่เอามาใช้ในเชิงคอมเมอร์เชียลได้จริงๆคือถ้าเป็น B100 เองหรือว่า Ethanol 100% เนี่ยเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยยังรองรับไม่ได้เรารับได้แค่เป็นแค่ส่วนผสมที่เปอร์เซ็นต์ระดับหนึ่งคือการผสมส่วนผสมของตัวนี้เข้าไปเนี่ยจริงๆมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันอยู่ที่ราคาถ้าราคาผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยเอามาผลิต B100 หรือเอทานอลเนี่ยไม่ได้สูงจนเกินไปเนี่ยนำมาผสมในเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่ถ้าราคามันขึ้นไปแพงอย่างตอนนี้เราเห็นว่าราคาปาล์มราคาสูงมากนะครับแล้วก็ตัวเอทานอลเองก็ราคาขึ้นการที่เอามาผสมเนี่ยแล้วเอามาเผาทิ้งคือจริงๆเนี่ยการใช้น้ำมันเนี่ยมันคือเอามาเผาทิ้งให้มันระเบิดแล้วก็เก็บแรงระเบิดมาคอนเวิร์ตเป็นพลังงานถ้าจะใช้ให้คุ้มจริงๆเนี่ยต้องอย่างที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นะครับว่าอย่างตัวB100 เองเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมหล่อลื่นได้นะครับมันมีอุตสาหกรรมให้เลือกอีกเยอะที่เป็นมูลค่าเพิ่มของตัว B100 เองไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหล่อลื่นอุตสาหกรรมน้ำมันหม้อแปลงอุตสาหกรรมของผงซักฟอกที่ degradable ที่สามารถย่อยสลายได้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มมากกว่าหลายเท่าหรือเอทานอลเองเนี่ยการที่เราจะมาผสมน้ำมันแล้วเผาทิ้งเนี่ยมันก็เสียดายเพราะว่ามันมีมูลค่ามากกว่านั้นเอทานอลเองเนี่ยสามารถนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์มาเป็นเจลล้างมือต่างๆหรือจริงๆตัวที่มีมูลค่ามากเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องดื่มก็คือแอลกอฮอล์ซึ่งก็จะไม่มีมูลค่าเพิ่มเข้าไปขึ้นหลายเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมเองเนี่ยในการนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยไม่ว่าเป็นเอทานอลหรือ B100 มาผสมเนี่ยในระดับเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ยคิดว่าโอเคเพราะมันก็มีส่วนช่วยนะครับรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็รู้ถึงตรงนี้เขาก็พยายามจะหาเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมกันว่าควรผสมสักเท่าไหร่แล้วก็ผลักดันให้นำไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆของตัวนี้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นต่อไปนะครับถ้าเกิดมันผลักดันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยได้ขายในราคาที่ดีขึ้นต่อไปด้วยครับ
ท่านสสเนี่ยก็ได้ให้มุมมองที่แหลมคมไว้เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน B100 ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีในการผลิตสามารถทำให้น้ำมัน edible oil ก็คือน้ำมันจากพืชเนี่ยมาเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 100% เลยเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงต้นทุนของอาหาร เพราะว่าถ้าสามารถนำน้ำมันพืชมาเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงได้เนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนอาหารเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องพิจารณาประกอบกันไปในระยะยาว ผมก็ต้องขอบคุณท่านสสกิติกรมากท้ายที่สุดนี้เนี่ยด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างยากทั้งอยู่ในช่วงโควิดท่านสสกิติกรในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการพลังงานมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปในช่วงต้นว่าวิกฤตพลังงานคราวนี้เนี่ยคงจะนานนะครับรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้พยายามตึงราคาดูแล้วเนี่ยเหมือนกับมาตรการเป็นระยะสั้นที่คิดว่าจะจบเร็วแต่ตอนนี้รัฐบาลเองก็คงพอมองภาพออกแล้วว่ามันจะยาวทางหนึ่งที่ต้องรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันเนี่ยคือเรื่องการประหยัดการใช้พลังงานวิธีการประหยัดการใช้พลังงานที่ดีอย่างหนึ่งเนี่ยคือใช้กลไกด้านราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจุดนี้แล้วเองจริงๆเนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องยอมปล่อยให้ราคาเนี่ยมันขึ้นเพื่อที่จะทำให้คนใช้พลังงานน้อยลงแล้วถามว่าแล้วรัฐบาลปล่อยให้ขึ้นแล้วจะต้องทำอย่างไรรัฐบาลเนี่ยต้องหาทางออกให้คนเขาด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าคุณจะปล่อยให้ราคาน้ำมันขึ้นไม่ตึงราคาน้ำมันเนี่ยคุณก็ต้องหาทางออกให้เขาอย่างเช่นขนส่งสาธารณะอะไรเนี่ยคุณเอางบประมาณที่คุณมีจำกัดเนี่ยมาใช้ในส่วนนี้อย่างถ้าคุณไม่อยากให้คนใช้น้ำมันเยอะเดินทางขับรถมาทำงานเนี่ยคุณก็ต้องหาทางซับซิไดซ์ระบบขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถโดยสารรถไฟใต้ดินรถ BTS ต่างๆเนี่ยคุณเอาเงินมาซับซิไดซ์ตรงนี้เนี่ยทำให้เขาเลือกที่จะประหยัดพลังงานในการขับรถส่วนตัวไปแล้วมาใช้ตรงนี้แทนอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องพิจารณาและเริ่มทำได้แล้วเพราะว่าวิกฤตพลังงานคราวนี้เนื่องจากมันเป็นภาวะสงครามเนี่ยมันจะอยู่กับเรานานอันนี้ก็คือเป็นภาพที่มันจะเกิดขึ้นนะครับวิกฤตเนี่ยทุกครั้งวิกฤตเนี่ยมันจะมีโอกาสคือถ้าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เป็นวิกฤตที่แย่จริงๆเนี่ยประหยัดและอดออมไว้เพื่อรอจังหวะในการลงทุนเพื่อรอจังหวะในการทำอะไรต่างๆที่ให้มันดีคือตอนนี้ต้องถนอมเนื้อถนอมตัวเก็บทรัพยากรต่างๆที่เรามีเนี่ยเก็บไว้ถ้ามันจังหวะมาถึงเนี่ยจังหวะที่มันวิกฤตเริ่มคลี่คลายเนี่ยตอนนี้จะเป็นจังหวะที่จะต้องกลับมาเริ่มลงทุนใหม่นะครับก็ขอฝากให้พวกเราทุกคนเนี่ยจังหวะช่วงนี้เนี่ยก็ต้องประหยัดและอดออมกันให้มากๆเข้าไว้ก่อนขอบคุณครับมุมมองความคิดที่แหลมคมจากท่านสสกิติกรโลสุนทรเป็นประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามเศรษฐกิจวิกฤตแบบนี้ในยามที่เรามีวิกฤตพลังงานคำแนะนำเหล่านี้ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านต้องขอบคุณท่านสสกิติกรมากนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ